รือยังรวมแล้วครับ75ใช่ไหมครับอันนี้มาเท่าไหร่ไหม5 บาทครับน้ำจิ้มแยกนะครับแยกกับลูกชิ้นนะคะแต่ว่าพอไหมหั่นแหนมให้ด้วย ได้ครับเอาน้ำจิ้มแยกนะครับเดี๋ยวไข่นก10 บาทครับครับผมได้ครับขอบคุณครับ เอา2 แบบเลยพี่ครับผมประกอบนะครับครับผม15 20 25 30 35 40 50 60 70ครับผมครับผม